Hello， 大家，灵魂重生第4集，8+9三人组还没找到，还失踪在山林之间，下落不明。这个时候，一波未平，一波又起 ，Cam 那边似乎准备要出事了，有的可能要对他下手了。赶快来看看分身乏术的潘兰到底该如何面对，如何处理吧。哎呦！你的意识又回到这个奇怪的世界来了。这个讯号还没有接得很良好是吗？有点接触不良。没想到还会回到这个前世的家。Cam 吉拉根本不知道怎么回事。他不知道为什么自己在伤心。不过这段幻境里没有他那2个好姐妹所以果然是佑的带他来的，带他进入那个幻境里。结果这一次同样哥哥还在外出忙碌，弟弟就对嫂子出手了。ว่าเด็กทั้ง3คนนั้นได้กระทำการลบหลู่ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาข้าพเจ้าจะให้พวกมันชดใช้ในสิ่งที่พวกมันทำขอเพียงแต่ท่านได้โปรดปล่อยพวกมันออกมากูไม่ได้ต้องการดวงวิญญาณสกปรกพวกนั้น มีผู้อื่นยื่นมือมาก่อเรื่องนี้มิใช่กู山神甚至都不屑关他们ย่าหลวงผู้ทรงขน้อยบอกว่าสิเฮ็ดจังไดก็เอิ้นสตินางบ่ได้ดอกขน้อยจับมันไว้นะป่าของกูมีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาเรื่องนี้คงเกี่ยวกับมึงสินะหนูจ๊ะตื่นมาช่วยเข็มเขาเถอะนะน้าขอร้อง妈妈这样子舍不得去投胎，就是为了要在这种时候守护他。可是他能做的，好像也只能求助 Cam 身边的同学。天哪！찬你这回去真的要做噩梦了，这一天经历太多事情了。กูจะสั่งให้นางไม้ปล่อยตัวไอเด็กพวกนั้น แต่พวกมันต้องบวชเป็นพระละกิเลสอย่างต่ำ6 พรรษา และถือศีล8 ตลอดชีวิตหากพวกมันทำไม่ได้ พวกมันจะถูกเรียกตัวกลับมาให้เป็นผีป่าวนเวียนอยู่ที่นี่ขอบพระคุณท่านเจ้าป่าเจ้าเขา真的是感谢你山神，不然真的没有人治得住他们。มึงเรียกกูว่าผู้ชงก็พอ不会山神跟灵巫师其实也是前世的旧事吧？ กูช่วยได้แค่3 คนนั้นนะส่วนอีกคนมึงต้องหาทางเอาเองเกิดเรื่องแล้วครับพระครูไอ้เข็มช่วยเข็มเถอะนะครับขอร้องนะครับกูไม่ได้บอกว่าจะไม่ช่วย ถ้าครบ1 ชั่วโมงแล้วกูยังไม่กลับให้จุดธูปเรียกกู1 ดอก快忙死了！你已经尽力了啦，我们都知道。所以 Cam 的意识就在这边游荡但是他的肉体不知道被带到哪里去了，居然还误闯山林的禁区。เข็มมีจดหมายมาเข็มจริงเข็มใจเย็นๆนะ军医居然会被杀，真的太奇怪了。พี่หวันไม่ได้แค่ไปแบบนี้เข็มเป็นไรอะ让我猜猜，这是不是弟弟伪造的，想要让大嫂死心？เข็มช่วยด้วยช่วยเข็มด้วย素质颜几个年轻的弟弟演员真的是演技比较青涩一点。本来还觉得他们的外形还装得蛮成熟的，结果在情绪爆发的时候，真的就有差了。ชื่อพอดีเหมือนกันนะคะฉันเข็มเห็นไม่กล้าจ้ะ เธอจำได้ทุกอย่างแล้วสินะเข็ม
คุณชัยยศ果然都想起来了，所有的记忆直接涌入 เรียก 他 ฉัน 脑 ว่ายศเห 中 มือน。แต่ก่อนเถอะคุณชัยยศเขมิกาของคุณตายไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เธอจำฉันได้แล้วไงฉันดูแลเธอเหมือนที่สัญญากันเอาไว้นะ想起你来了，才真的不会爱你了啦。唉，你就是这么多年了没有往前走，都还困在这栋房子里。เราอยู่ที่นี่ด้วยกันนะเขม What？所以他的肉体也是在这栋房子的遗址里。 อย่างก็แค่กลับไปเหมือนเดิม ถอยไปนะครับ 嚯、คุณปล่อยผมไปเถอะครับ เมื่อไหร่เธอจะเห็นฉันในสายตาบ้าง 这个几十年老鬼的怨念呐、哦，หนีเร็วลูก 没想到啊，终于跟妈妈见面是在这种情况下。 แม่เฝ้าดูลูกอยู่ตลอด แม่อยากมาให้ลูกเห็นทุกวันเลย แม่ขอโทษนะ เขมรู้อยู่แล้ว ว่ายังไงแม่ก็ต้องมาหาเขม 真的，我也是在担心你们会不会续就续太久，你们还没脱险呢。哦，我也想说，也这样子真的能骗得了鬼吗？果然没办法。什么意思？我觉得他明明已经知道人在里面了，为什么收手了？ กลับไปหาพ่อคือ มึงจะไปไหนแม่ 等的就是这一刻啊！ ฉันเฝ้าถนอมรักเธอ ปกป้องเธอมา 80 กว่าปี 你还好意思说，所有人都因你受折磨啊？ ปล่อยกู ปล่อยกู ชาติที่แล้วมึงก็ทิ้งเขาเหมือนชาตินี้มึงก็ไม่ได้รักใครอื่นเธอมึงจะขวางกูทำไมวะ 有些人真的要理解执念跟爱的差别啊！爱是希望对方好，你如果只是想拥有他，那只是执念。 มึงไม่ได้รักเขา มึงรักตัวเอง มึงมองหน้าเขา นี่เหรอหน้าคนที่มึงรัก คนที่มึงอยากเอามึงอยากให้เขาเป็นแบบนี้เหรอ 你在这月光下面更像吸血鬼了，帕兰。 ถ้ามึงรักเขาจริง มึงจะไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้เอาครูครับครบ1 ชั่วโมงแล้วครับ 哇，Oh no！他自己交代的。 เอาหม้อมา 哦，天哪！ เอายานคุม ยัง 呛还知道哪一个是符文呢？ แล้วไอ้เขมนะครับ ตามกูมาทั้ง2 คน 两个都要去哦，呛会被吓死吧？ คุณเก่งครับ มึงสัญชาตญาณดี มึงตั้งจิตไว้กับเข็ม แล้วเดินนำไปตามที่มึงรู้สึก 哇，这么信任他，呛都不相信自己有这样的能力哈、 ทางนี้ครับ คุณเข็มเข็ม 果然是最有慧根的哈、这个呛跟其他大学生相比， คุณเข็มครับ เข็ม ออกมาเถอะครับคุณเข็ม คุณเข็ม เข็ม 哎 เข็ม ไอ้เข็ม หยุดครับ 哇，所以其实呛找的位置是对的哎。 กูเม่ง 傲娇。虽然，但是我觉得林巫师你最好空出自己的双手，以备还有什么突发状况哎。哎呦，只有在人家昏迷的时候才会对他好。你怎么报道好像有点吃力？虽然 Cam 确实是蛮大只的。
哎呦，不忍他痛苦哦。果然 มึงเป็นคนทำใช่ไหม ，Cam 就真的这样子病发过世了。 มึงทำได้ไง ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ มึงปลอมแปลงเอกสารนายศมึงติดถูกหัวโตเลยนะ 其实帕瓦还关心弟弟哦，还担心他坐牢。 ฉันก็เขียนจริงๆนะพี่วัดพี่วัดให้อภัยฉันนะ 哦，你还想求哥哥原谅？还有点胸控呢哦，这个以后 สมบัติพ่อแม่ทรัพย์สินของกูทั้งหมด กูยกให้มึง 你要干嘛？ ต่อจากนี้ กูกับมึงตัดพี่ตัดน้องกัน ออกไป 不是应该是你要离开这个家了吗？皮瓦也是知道他弟弟挺爱他的，所以用这种方式给他最残忍的惩罚。哇塞，帕瓦他的军衔2颗星哦，有没有看错？所以我觉得用他的执念，除了 Cam 之外，应该也还有他哥哥，想要在晋升机制继续纠缠哥哥 ฉันขอโทษนะจ๊ะพี่ 啊。 พี่ไม่หนักแน่นพอรอพี่ให้นานกว่านี้ 虽然不是他的错，但我觉得这也是 Kamiga 他的灵魂的一个解脱哈。 พี่วัดเข็มขอโทษ 哎，醒来就叫屁话，塔兰有点不想面对哈。之前一直瞒着 Ken， 到头来还是让他知道了所有事。 ถ้าจะกอดก็กอด แต่อย่าลืมว่าฉันไม่ใช่พาวัดและเธอก็ไม่ใช่เข็มพิกา 嗯，对，我觉得这对这一世的这2个人来说也是解脱，终于往前走了。 เรื่องอดีตมันจบไปแล้ว ตอนนี้เราเป็นแค่คนที่บังเอิญได้มารู้จักกัน 这个嘛，你自己信吗？你信你们只是偶然相识吗？ พ่อครูช่วยอยู่กับผมก่อนได้ไหมครับ อยู่จนกว่าผมจะหลับไป 称呼变了，但是情感的依赖暂时还戒不掉。 จ้องแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะหลับ ผมขอจับมือได้ไหมครับ 他自己也很想握，但是他又有点想要斩断这一世跟他的纠缠了。其实我觉得你们这一世继续纠缠也没有什么关系呀。当然，可能还有一些我不知道的事情啦。我觉得帕兰可能是我见过最傲娇的角色哦。 แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งต่อไปได้กอดไหมเรียวแน่ 真的是傲娇到一个极致。啊，这边还在找人啊！山神不是都答应要放人了？哦，你们2个也是够拼的。我说 Jet 跟 Chan 找完 Cam 马上加入这一队继续找。 ตี4:45แล้วมึง เอาเลย มันจะเวิร์กจริงๆเหรอครับ เพราะครูยังพูดเลยว่ามึงมีเซนส์ แต่ว่าพวกเขาไม่ค่อยถูกกับผมอยู่ด้วยครับ 你跟 Cam 的关系也没有很亲密呀、但刚刚不也找到了，就尝试看看。 ตรงนั้นครับคุณเจต 哇，哎，你们要不要跟大部队说一声啊？天哪，这是什么地方？居然这么多人找不到？哦，不对，他们不正常。 อ่ะตัว2 คนไปนอนเลย เดี๋ยวลงสิภาพซุ่มนี่นะ ไป
โรงพยาบาล ขอบใจหลายเด้อลุง อยากรู้อะไรก็ถามมา กูรู้ว่ามึงสงสัยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่คุณเจดไปพักก่อนนะครับ ไอ้อะ เจดเหนื่อยที่สุดแล้ว ไว้มีแรงเมื่อไหร่ค่อยไปกินข้าวด้วยกันนะครับรวมถึงคุณเข็มด้วย 这对没想到感情线推进的这么温暖哈、在八卦领悟师的爱情啊。留一个门缝让 Jet 看到，磕得爽吗 Jet？没想到啊，你师傅这铁树也开花。 มึงนั่นเองที่เข้ามาป่วนป่าของกู อีฉันแค่ขอมาจัดแจงธุระของอีฉันมิได้จักคิดมาท้าทายอะไร ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาดอกเจ้าขา 不会吧？ มึงจะอยู่ก็อยู่ แต่กูขอสั่งไม่ให้มึงมายุ่งวุ่นวายกับดวงวิญญาณในป่าของกูเป็นอันขาด อีฉันก็ขอมีให้ท่าน มามีส่วนกับบ่วงกรรมของอีฉันด้วย 不会连山神都压不住他吧？好可怕哦！你自己也维持这个姿势睡着了。 พี่วัด 哎， ขอโทษครับ พ่อครู นี่พ่อครูอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอครับ จะเอานิ้วออกก็กลัวมึงตื่นอะ 就是不想要轻易承认我关心你， ไม่ต้องยิ้ม 连笑都不能笑哦。 กูบ่นกูไม่ได้เต็มใจ กูอีกแล้ว Cam 才跟你相处几天就知道你这傲娇的性格了。哎呦，挺好。Cam 大大方方的承认自己心动，大大方方的追他吧。我看他能装到什么时候。 เพราะมึงตามเข็มมาชาตินี้ได้ยังไง ตอนที่ฉันตัดสินใจจากโลกนี้ไป ฉันตั้งจิตอธิษฐานว่า หากชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้ฉันได้เจอกับเขมอีกครั้ง 问题是你这来世还是继续伤害你爱人啊！ ก่อนที่ฉันจะได้ไปเกิด ก็ได้พบเข้ากับดวงจิตของเขมแล้วก็ได้เจอกับนางผีร้ายตนนั้นที่ตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขมมานาน 好了，这倒是要谢谢你啦，几次救 Ken 与那个冤亲债主的手下。 ในที่สุด มึงก็มาหากูเสียทีภพชาตินี้มึงต้องพลัดพรากจากคนรัก ชาติต่อไป มึงจะเป็นเช่นไรกัน 哎，所以这个冤亲债主他针对的是 Ken 的灵魂，并不是他妈妈那个家族的啊。 จำกูไม่ได้หรือ คลองขวัญ มึงทำให้กูเป็นแบบนี้ไง มึงปล่อยวิญญาณเข็มซะ กูบอกให้มึงปล่อย เขียน ไม่ต้องไปยุ่ง แกทำแบบนั้นลงไปได้ยังไงวะยศ 他都知道了。 มึงเข้าใจกูหรือยัง รู้สึกอย่างไร ที่ต้องจากคนรักไปเพราะคนอื่น ขอบน้ำใจมึงด้วย กูไม่ต้องลงแรงกระไรเลย ถ้ามึงจะตามจองเวรเขมนะ กูขอผูกวิญญาณไว้กับเขม ตามไปปกป้องเขมทุกชาติไป Ken 表示两个变 ค 态 น。อย่างมึงจะทำกระไรกูได้ ยศ ยศ ไม่นะยศ นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเจอกัน 演女鬼这演员不错哦。 นางผีร้ายตนนั้นชื่อลำพึงฤทธิ์เยอะ ถ้าจะอยู่มานานกว่า 400 ปี ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างนะเข็ม 你也是事到临头才会忏悔啦。 ทั้งหม 嗨 ด，ที่ทำลงไป ผมให้อภัยคุณชยศครับ 嗯， ขอบคุณคุณชยศนะครับ
ที่คอยปกป้องมาตลอด好啦，恩怨两清了。 ฉันขอฝากเข็มไว้กับพี่ด้วยนะ ชาตินี้ก็ดูแลเข็มให้ดีละให้สมกับพี่ๆกับเขามาเลย 你眼前这位灵巫师可不想要跟 Camp 有多多纠缠。 ไปแล้วก็ยังมัดมือชกกูอยู่หรอ 对啊，怎么会是弟弟把大嫂交给哥哥？ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ 一副好像在宣誓主权一样。你要在一旁看着他吃哦。 จ้องฉันขนาดเนี้ยฉันคงกินข้าวลงหรอก พอดีผมกำลังนึกถึงคนที่ชื่อว่าด จะกลับกรุงเทพแล้วนี่ ที่ค่ายอาสาเขาไม่มีอะไรให้ทำหรอ 永远都是这个借口。帕拉姆是不希望他继续想这些前世今生的纠缠吧？可是你真的觉得对现在的 Cam 来说，不去想那些就没事吗？ ที่ฉันช่วยเธอเรื่องไอ้ชัยยศ เพราะว่ามันเป็นกรรมที่ติดมากับฉัน ส่วนเรื่องอื่น ฉันช่วยไม่ได้ เธอจะให้ฉันผิดคำสาบานกับพ่อใหญ่เหรอ 你做到这个地步，早就违背了，好不好？永远都这几个借口哎。 จัดการตัวเองซะ ยังมีอีกคนหนึ่งที่เธอต้องบอกลา 啊，妈妈呀！没想到妈妈的魂魄居然在你这。 ฝากสวัสดีคุณน้าด้วยนะ เดี๋ยวคืนนี้กูนอนข้างนอกให้ 哦，他的魂魄颜色是白的。 ำแม่ครับ แม่ ก็เข็มรอแม่มานานแล้วนี่ แม่มีบุญแค่นี้ ถ้าแม่มาหาเข็มบ่อยๆ แม่อาจจะสบายไปตั้งแต่เข็มยังเด็ก 好了，那我理解妈妈的选择了，至少保佑自己的儿子长这么大了。 ชิมเถอะครับ เข็มอะตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะแม่ ฝีมือดีกว่าแม่แล้ว แม่อย่าร้องไห้เลยครับ 哎呦， แม่ฝากขอบคุณหนูเจดหนูชาญ แล้วก็พ่อครูพรันด้วยนะ เขาเก๊กดุไปอย่างนั้นแหละ รายนั้นน่ะ เป็นห่วงเคมากที่สุดเลยนะ 每个人都知道了，就你继续装嘛。 พ่อครูเขาช่วยเข็มตั้งแต่เข็มยังเล็กๆไง 哦。居然，就算他们两个没有前世今生，这个小时候的缘分也够他们成为真爱了啊！ แล้วยิ่งตอนนี้กลับมาเจอกัน แม่ก็ยิ่งเชื่อนะ ว่าโชคชะตาพาให้ผู้พิทักษ์มาดูแลเข็ม แต่เรื่องคำสาปเข็มก็ยังไม่แน่ใจว่าพ่อครูเขาจะช่วยไหมครับ เข็มจะดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็จะมีชีวิตไปจนแก่ให้ได้ครับ นอนเสียเถิดแม่จะกล่อม 这摇篮曲哦，怎么感觉像在诵经 ของคำแน่ ？Cam 也不舍跟妈妈道别吧，想要在睡梦中把妈妈送走。 ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับคุณนะ 嗯，好啦，帕拉，现在换你来守护 Cam 安稳睡觉啦。 มาตาปิตุนังโหตุ ขอชาติหน้าได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะครับ 终于想起来了。 ดัง 你知道，其实我很害怕一件事，这只狗会不会之后也为了救它的命而死？毕竟当年就是 Cam 救下它的。 ช่วยเขาไปให้มันจบๆสิพ่อครู จะเล่นตัวทำไมก็ไม่รู้อ่ะ 哦，你可以用意念操控鞭子打他们屁股哦。哎，你知道他们两个讲实话 ทำไมไม่ตีอ่ะ หรือว่าครูจะเริ่มใจ 哦 อ่อน 原来刚刚没有打哦。 เราทำเจตื่นเนาะ นี่
มึงมากวาดอย่างใหญ่เลยตรงที่กูนอนเนี่ย คือเรากะจะไปคลีนนิ่งซะหน่อยอ่ะ วันเนี้ยนะ ก็เผื่อทำแล้วพ่อครูจะใจอ่อนไง อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวชมรมก็จะกลับกรุงเทพ แล้วเราอยากขอพ่อครูอยู่ที่นี่ต่อให้ได้อะ ฮะ เดี๋ยวอย่างน้อย ถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วทำตัวเป็นประโยชน์ครูก็อาจจะใจอ่อนก็ได้ไง เดี๋ยวกูช่วยมึงเองเพราะบ้านพ่อครูจะสะอาดเนียบก่อนพ่อครูตื่นเอาเลยนะ 笑死我了！我才想说他不是早就醒了，怎么样？他留在你身边，你也开心嘛，是不是？这一集很好看呐、解决了几桩事情了。首先是那3个小混混，哎，总算是有人降得住他们了。而且就山神对他们的命运安排，他们之后应该是不会再出来祸害其他人的，很棒，可喜可贺。当然，更重要的是这一集解决了几桩恩怨，几桩跟亲人的离别，有前世的，有今生的，有的和 Cam 的妈妈。这2个人呢，可能都不是坏人。无论过去有什么样的伤害发生，再怎么说，他们在这一世都保护了 Cam， 所以善良的 Cam 也就跟他们说一声谢谢，让他们离开了。Cam 理解了又对爱情的执念，也理解了妈妈为什么迟迟不现身。再加上 Cam 现在身边有帕兰这个灵巫师强大的保护，这2个人呢，终于可以放心去投胎了。当然，最重要的还有帕兰对 Cam 越来越心动了哈。从他去找 Cam 的时候，由他把 Cam 抱回家，然后陪着 Cam 睡觉，甚至还伸出一根小指头跟他牵手。哎呀，照这样子下去，我看 Cam 最后说他要请求让帕兰留下来，这个帕兰松口也是迟早的事情啦。所有人都知道你嘴硬心软了，你还要继续装吗？这一世你看过了这么多来不及跟自己亲人、来不及跟爱人道别的状况了，你是不是也应该珍惜自己眼前想关心的人呢？是不是？行啦，这一集就看到这边，我相信他会做出对的选择。下次见，拜拜。